เสร็จดิ ตอนนั้นผมคิดไม่ เจ อ ส อก ซี่ไร ผม เด เล อย ร์ โยง นะ ข้างเข้ามา ตอนนี้มาเสพเบียร์นะ นี่คืออัน JK นะ เขาหายไป1 อาทิตย์นะ กลับมาแล้วก็สติเขาก็ไม่เหมือนเดิมนะเขาเปลี่ยนไปมากนะ เขาไปทำอะไรไม่รู้นะเขาเคว้งคว้างนะ ตอนนี้กำลังนั่งแดกลาบนะ อย่างอร่อยเลย ลาบนะลาบเป็ดจากเตอริโก้นะ นี่คือนัดนะ แดกฟรีตลอดการนะ รถวัยรุ่นเมกา นี่คืออเมริกานะ เขามาจาก น่าจะมาจากเมืองอะไรกันเลย โบ๊ทพอยซันเบรกนะ ตุรกีกันเลย ฉันนึกว่านายมาจากตุรกี ชื่อบาสนะบาสเจียนะ ทุกคนต้องรู้จักเขานะเรียบร้อยแล้ว รถเฮียดีเลยนะ เขาโดนก้านนะ โดนก้านนั่นเลย เขาโดนก้านเขาเลยไอ ไปเดินมาประมาณเนี้ย อยากได้ม้าก็ทักมานะฉันปล่อยนะเม็ด2 ถ้วนพอนะ ขายของแล้วตอนนี้นะ พิกัดเคหะบางบ่อนะ อันนี้ไม่ตัดใช่ไหมพี่ไม่ตัด พิกัดบางบ่อนะ พิกัดเคหะบางบ่อ ฉันปล่อยเม็ดละ2 ถ้วน อั นะ นนึงโอชะนะ หักครึ่งเม็ดทาง ถ้า วันเซนเซอร์นะ ถ้าเอาเยอะฉันปล่อยเม็ดละ18นะ ขายยางั้นเหรอ วิตามินซีใช่ไหม ยานะ ยาเสียดายน้ำแข็งเนี่ยลูกชิ้นแท้ ใช่นายซื้อลูกชิ้นแป้งมาแดกเมื่อกี้โอ้โห หมดเสียลูกเหมือนกันเนี่ยตอนแรก นี่นะ ไม่รู้ไง ลูกชิ้นนั้นในชามนั้นฉันขอได้ไหม เขาไม่ยอมมาน่ะ เขาไม่ยอมมานะชื่อเฟซที่อะไรของเขาไม่รู้นะ นี่คือการเสียบลูกชิ้นนะ พ่อนายเลย ให้ตาย ฉันมาเพราะนายนะ ถ้านายไม่ชวนฉันจะไม่มา ฉันไม่มานะ เอามาเสียบดิ เขาบังคับให้ฉันมานะ ตรงนี้ก็รู้ไม่พอน ายไปอ่อนนุชนะฉันไม่อยากคุยกับนายนะ ฉันคุยโทรศัพท์เพลินนะเจสซี่บอก บอกว่าฉันกำลังคุยโทรศัพท์ ฉันไม่อยากคุยกับพวกคุกขี้ตารางนะมันโดนตำรวจรวบนะ กำลังคุยเพลิน มันคุยเพลินๆ ตำรวจเข้ามา2 คันเนี่ย รถมอไซค์2นะ แล้วก็รถกระบะ ไม่อยากจะคุยกับ เต็ม พวก เลยนะ ขี้คุกขี้ตารางนะ ฉันไปต่อสู้กับโปลิสเนี่ย มาตากันเลย ฉันจะกลับไปแก้แค้นต้องเจอฉัน แม่ นะ เขากระทืบฉันว่า ไปยกกล้วยใส่เขานะทักทายเพื่อนนะเขารู้จักฉันแล้วนะว่าเขาดูบัตรประชาชนนะเขาบอกว่าเขาจะจำชื่อฉันเลยนะให้ฉันไม่ นายเม เลี้ยง ธา เบีย นะ ร์ฉันนะ นายเมธาแล้ว เขาบอกว่าถ้าฉันมาเขาจะเลี้ยงเบียร์ฉันนะ คนไหน ตำรวจนะ ทำอะไรไปสู่ไรกลายเป็นรำคาญ ยาย ลมเก้าจริงๆเลย อยู่ร้องเพลงกันเนี่ยนะ ใช่แล้วนะผู้ไฟตามอารมณ์ จะเอาอะไรอ่ะ เชี่ย เอเบียใส่ขาฉัน โอ้เอ็มเก่งเน่าเลยบอกเลยวันสุดท้ายมา เอเบียใส่ขาฉัน วันสุดท้าย ยืนไม่ทิ้งเกงอ่ะ บอกเลยเอ็มโยนเก่งทิ้งเลยแหละ ไอ้ยาละช็อปซิงเกิลอย่าดิมาซิงเกิลเดียวก็แย่แล้วเนี่ย ตอนพักเสาร์ซิงเกิล